เวรคืนแรกเงียบเหลือเกินกลางป่าเงียบจนได้ยินเสียงตัวเองหายใจและนั่นคือความผิดปกติแรกที่จิมไม่ได้สังเกตเพราะความเงียบไม่เคยบริสุทธิ์ในเกมของ Puppet Combo คำคืนแรกของจิมเริ่มต้นด้วยงานง่ายๆแต่โดดเดี่ยวขึ้นเวรประจำหอคอยเฝ้าระวังไฟบนป่าเทือกเขาปอโคโนไม่มีใครอยู่รอบตัวไม่มีสัญญาณมือถือมีแต่ต้นสนที่ไหวเองกับเสียงลมที่เหมือนแอบกระซิบอะไรบางอย่างเขาเปิดไฟสลัวๆในหอคอยนั่งจ้องหน้าจอมอนิเตอร์เก่าๆกับวิทยุฉุกเฉินของกรมอุทยานหัวหน้าทิ้งโน้ตไว้ให้ว่าตรวจไฟป่าทุกๆ30นาทีและรับสายฉุกเฉินจากนักท่องเที่ยวแค่นั้นเองงานง่ายๆมันก็น่าจะง่ายนะจิมพึมพำใช่มันน่าจะง่ายถ้าไม่มีเสียงหายใจคืดคราดโผล่ขึ้นมาทางวิทยุก่อนที่จะโดนเสียงกรีดร้องแสบแก้วหูฟาดใส่ทันทีเฮ้ยใครเล่นอะไรวะจิมพยายามเก็บอารมณ์บอกกับปลายสายว่านี่คือสายฉุกเฉินใช้เฉพาะเรื่องจริงเท่านั้นและก็เรื่องฉุกเฉินแต่ไม่มีเสียงตอบมีแค่ความเงียบที่แสบหูเขาเหมือนมันคิดว่าแค่พวกวัยรุ่นแกล้งกันก็เลยปิดวิทยุแล้วกลับไปเช็คกล้องกลุ่มนักท่องเที่ยวใกล้แคมป์อีกด้านแต่ในจอไม่มีใครเคลื่อนไหวมีแค่กองไฟมอดๆกับเต็นท์ที่ตั้งอยู่ลึกๆในเงามืดของป่าจิมถอนหายใจหยิบกาแฟซองเก่าๆชงจิบสงสัยคืนนี้จะนานกว่าที่คิดแต่ในความเงียบที่เขาคิดว่าชินได้นั้นมีบางอย่างจ้องมองมาจากความมืดบางอย่างที่ไม่ได้อยากให้เขาอยู่เฝ้าป่าแต่กำลังเฝ้าเขาอยู่พร้อมรางร้ายที่ยังไม่มาเต็มตัวคืนแรกของเวรเงียบเกินไปและเงียบแบบนี้มักไม่มีอะไรที่มันจะธรรมดาเสียงลมหายใจกับคำสัญญาบางเสียงไม่ใช่ให้ได้ยินแต่มันอยากให้เราฟังและจิมก็ฟังโดยไม่รู้ตัวหลังจากที่บอกกับตัวเองว่าเป็นโทรแกล้งจิมก็กลับมาทำหน้าที่เฝ้าป่าเขาเปิดแล็ปท็อปรุ่นโบราณหยิบแผ่น floppy disk ที่ใครก็ไม่รู้ว่าวางไว้บนโต๊ะชื่อเกมบนแผ่นคือ Maze of Minotaur เกมแนวข้อความแบบยุค 80 ที่ต้องพิมพ์คำสั่งเดินทางในเขาวงกตที่มีบางอย่างไล่ล่าเขาพิมพ์ว่า Go North หน้าจอตอบว่าเสียงหายใจใกล้ขึ้นจิมขมวดคิ้วเกมมันใส่เสียงหายใจตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่ทันได้พิมพ์คำสั่งถัดไปปึ้งเสียงเคาะประตูหอคอยดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนใครเอากำปั้นทุบใส่ประตูไม้เก่าแบบเต็มแรงจิมรีบวิ่งออกไปเปิดออกไม่มีใครไม่มีแม้แต่รอยเท้าเงียบอีกแล้วแต่เงียบแบบที่อึดอัดเหมือนลมหายใจคนนั่งอยู่ข้างหลังเขากลืนน้ำลายหันซ้ายหันขวาแล้วกลับมานั่งที่เดิมแค่ลมอากาศมันเบาเขาหลอกตัวเองแล้วก็กลับไปพิมพ์ look around ในเกมมีคำตอบมีบางอย่างจ้องมองคุณจากความมืดผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงเสียงโทรศัพท์ดาวเทียมดังขึ้นเป็นภรรยาของจิมนิโคโทรมาเสียงเธอนุ่มนวลอบอุ่นคุยกันเรื่องลูกเรื่องฤดูร้อนหน้าเรื่องที่จิมสัญญาว่าจะพาทั้งครอบครัวมาเที่ยวดูดาวด้วยกันบนหอคอยนี้แค่คืนเดียวเองที่รักเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่ก่อนที่เขาจะพูดจบตีสัญญาณหายโทรศัพท์ตัดไปเฉยๆเลยจิมเอนหลังถอนหายใจเขาคิดว่าความกลัวในคืนนี้อาจเป็นแค่ความเครียดของพ่อบ้านขี้ห่วงแต่ทันใดนั้นเองเสียงกระจกแตกดังขึ้นที่หน้าต่างหอคอยจิมหันควับไปทันทีมีก้อนหินตกอยู่ข้างในกับเศษกระจกเกลื่อนพื้นใครปาหินโยนขึ้นมาจากด้านล่างในป่ามืดแบบนี้เขาออกไป2รอบๆแต่ข้างล่างมีแค่ต้นไม้ดำทมิฬกับหมอกบางๆจางๆและควันที่หมอกจางๆและควันผ่านขึ้นมารอบตีนหอคอยไม่มีใครไม่มีเสียงอีกแล้วมีแต่ความรู้สึกว่ากำลังโดนจับจ้องจิ้มกลับเข้ามาข้างในเขานั่งลงแต่ไม่กล้าหลับตาเสียงหายใจในวิทยุเงียบไปแล้วแต่มันกลับมาดังในหัวแทนและคำสัญญาที่เขาไว้ให้กับภรรยากำลังจะกลายเป็นคำสาบานสุดท้ายในชีวิตของเขาคืนที่เริ่มจากการเฝ้าป่ากลายเป็นการเฝ้าความกลัวของตัวเองและจิมไม่รู้เลยว่ามันยังไม่ได้เริ่มเล่นจริงๆด้วยซ้ำก้อนหินที่ไม่มีมือบางสิ่งไม่ต้องมีมือก็เคลื่องความกลัวใส่เราได้และจิมเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกำลังกลายเป็นเหยื่อคนแรกของบางอย่างที่อยู่ในป่าเศษกระจกยังไม่ทันได้เก็บก้อนหินยังอยู่กับพื้นแต่จิมกลับนั่งนิ่งเหมือนคนที่ข้างในเริ่มร้าวมากกว่าหน้าตาเขานั้นคว้าสมุดบันทึกมาเขียนอะไรบางอย่างแต่เขียนไม่ได้ไม่กี่คำก็วางลงเหมือนคนที่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีจะเล่ายังไงดีวะว่ากูโดนหินปาใส่กลางป่าทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยแล้วทันใดนั้นพรึบไฟดับเสียงเครื่องปั่นไฟใต้หอคอยเงียบไปไฟทุกดวงกลายเป็นสีดำจิ้มจับไฟฉายพึมพำกับตัวเองว่าชิบหายแหละลืมเติมน้ำมันเขาหยิบถังเดินลงจากหอคอยไปเติมน้ำมันให้เครื่องปั่นไฟระหว่างเดินป่ามืดเงียบผิดปกติไม่มีเสียงลมไม่มีแมลงมีแค่เสียงรองเท้าตัวเองกับเสียงในหัวที่ถามว่าแล้วถ้ามีคนอยู่ใต้นี้เมื่อกี้ใครโยนหินใส่กูเมื่อเติมน้ำมันเสร็จจิ้มสะดุดตากับอะไรบางอย่างใกล้หลังไม้เก่าแผ่นฟอปปี้ดิสอีกแล้วเหรอชื่อมันก็เขียนว่า Maze of Minotaur เหมือนเดิมทั้งที่เขาเพิ่งเล่นมันไปแล้วก่อนหน้านี้นี่เขาเงยหน้ามองขึ้นไปบนหอคอยหน้าต่างที่โดนหินนั้นโยนแตกยังอ้าปากอยู่เลยเหมือนมันกำลังบอกว่าใครบางคนเคยขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาเหมือนกลับมาในหอคอยเขาใส่แผ่นเกมเข้าไปอีกครั้งแต่คราวนี้เกมไม่มีหน้าเมนูมันพิมพ์คำตอบกลับมาทันที You should not be here คุณไม่ควรอยู่ที่นี่จิมชะงักเขาลองพิมพ์กลับไปว่า Who
Who are you คุณคือใครมันตอบกลับมาว่า Look behind you หัวใจเขาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเขาหันขวาแต่มันก็ไม่มีใครแต่ในห้องกับเย็นเฉียบอย่างน่าประหลาดเย็นเหมือนลมหายใจของอะไรบางอย่างกำลังพ่นลงมาที่ต้นคอเขาสะบัดหัวกลับมานั่งคิดว่ามันต้องเป็นแค่เกมแน่ๆเขาไม่อยากหลอนอีกแล้วจนกระทั่งกลิ่นไหม้ลอยขึ้นมาจิมรีบเปิดประตูหอคอยมองออกไปไฟกำลังลามขึ้นมาตรงฐานหอคอยควันดำลอยสูงแสงเปลวเพลิงสะท้อนใบหน้าตัวเองผ่านกระจกที่แตกแต่เขาไม่วิ่งเขาไม่หนีเขานั้นเดินลงบันไดเหมือนต้องมนเหมือนเปลวไฟกำลังสะกดจิตให้เขาเข้าไปใกล้กว่านี้เหมือนมันกระซิบว่าลงมาเดี๋ยวนี้เหมือนไฟมันไม่ได้มาเผาแต่มาเรียกเขากลับบ้านจิมยืดมือออกไปรับเปลวเพลิงและทันใดนั้นเองเขาตื่นบนเตียงไม้ในหอคอยเดิมไม่มีไฟไม่มีควันไม่มีเกมทั้งหมดคือความฝันหรือแค่ฝันในฝันแต่ข้อมือของเขากลับมีรอยไหม้แดงๆจริงๆและในคอมพิวเตอร์มีข้อความแจ้งเตือน Flash Flood น้ำท่วมฉับพลันซึ่งระบุวันที่เอาไว้ด้วยคือ1978เมื่อฝันเริ่มทิ้งรอยไว้ในโลกจริงก็ไม่ใช่ฝันแล้วและจิมยังไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาในฝันที่ลึกกว่าเดิมจุดเปลี่ยนจากความกลัวในหัวสู่ความจริงที่แผดเผารอบตัวและจิมกำลังจะพบว่าเสียงขอความช่วยเหลือที่เขาเคยมือกำลังเปลี่ยนเป็นเสียงสุดท้ายของใครบางคนแคมป์ล้างเสียงหมูถ้าคุณได้ยินเสียงหมูในป่าแต่อยู่คนเดียวแปลว่าคุณไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไปแล้วและจิมได้ยินมันชัดเจนเช้าวันใหม่ของหอคอยกับไม่มีแสงเช้ามีแต่หมอกนะกับการแจ้งเตือนน้ำท่วมฉับพลันบนจอคอมจิมเช็คกล้องอีกครั้งเห็นแคมป์นักท่องเที่ยวด้านล่างไม่มีคนไม่มีควันไม่มีการเคลื่อนไหวก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่างวิทยุฉุกเฉินก็ดังขึ้นเสียงฝั่งตรงข้ามไม่ชัดเจนเหมือนคนกำลังกลัวอะไรบางอย่างมีใครบางคนตามพวกเราเสียงมันเหมือนหมูมันร้องอูดมันดูอยู่ไกลมากเสียงตัดไปจิมไม่รอช้าเขาแบกไฟฉายคว้าเครื่องมือลงจากหอคอยทิ้งความกลัวไว้ข้างหลังแต่หารู้ไหมว่าความกลัวมันกำลังเดินนำหน้าเขาอยู่แล้วจุดพักแรกกระท่อมลึกลับระหว่างทางจิมเจอกระท่อมไม้โสมๆมีผนังพังแสงลอดเข้ามาและที่ผนังด้านในสัญลักษณ์ซาตานถูกวาดด้วยเลือดแห้งตรงกลางวงกลมมีเศษกระดูกนิ้วมือมนุษย์วางอยู่โอ้โหไอ้พวกนี้ตลกเกินไปแล้วเขาพึมพำขำๆพยายามไม่ตกใจพยายามจะคิดว่าเป็นพวกวัยรุ่นสร้างเรื่องหลอนแต่ดวงตาของจิมเริ่มสั่นไหวแล้วเพราะกลิ่นเลือดในห้องนั้นมันของจริงสู่แคมป์ล้างจิมมาถึงแคมป์ที่เห็นจากกล้องเต็นท์ถูกตั้งไว้เป็นระเบียบแต่ไม่มีใครอยู่เลยเสื้อผ้าของกินเครื่องนอนยังอยู่ครบเขาเปิดเต็นท์ทีละหลังแล้วก็เจอเข้าให้ถุงนอนเลอะเลือดรอยเท้าเปื้อนดินคราบเลือดหยดลากจากเต็นท์ออกไปในป่าตอนนี้จิมเริ่มสั่นไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเริ่มยอมรับว่าข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องล้อเล่นเขาหยิบวิทยุมาพยายามติดต่อใครก็ได้มีคนหายร่องรอยเลือดอาจมีอันตรายขอหน่วยช่วยเหลือด่วนไม่มีเสียงตอบกับเสียงหมูที่ใกล้ขึ้นจากเงียบๆเริ่มมีเสียงดังขึ้นเงี้ยวอุดไม่ใช่หมูมันคือเสียงคนที่พยายามเลียนแบบหมูเสียงต่ำทุ้มเหมือนจากในหน้ากากแล้วช่วยด้วยเสียงผู้หญิงกรีดร้องมาจากอีกฝ้าของป่าจิมวิ่งตามเสียงอย่างไม่คิดชีวิตปุ่มไม้กระแทกหน้าเขาหินแหลมบาดขาเขาแต่เขาวิ่งไปหาเสียงที่ขอความช่วยเหลือจนกระทั่งทุกอย่างดับวูบหัวของเขาโดนตีจากด้านหลังเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินก่อนสลบคือเสียงคนร้องเป็นหมูอยู่ข้างหูเขาบางแคมป์มีไว้ให้คนมาพักแต่แคมป์นี้คือกับดักที่รอเหยื่อและจิมก็เดินเข้าไปเต็มตอนหน้าคือจุดที่ฝันร้ายกลายเป็นจริงจิมตื่นมาแบบไม่มีอะไรติดตัวยกเว้นความตายที่รออยู่ตรงหน้ากรงสวาทและนากาที่นี่ไม่ใช่ที่ขังคนแต่คือที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นศพและจิมก็ตื่นมาในกรงนั้นสายตาผ้ามัวจิมค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าไม่มีเสื้อผ้าปากถูกปิดสนิทด้วยเทปพันสายไฟและตัวเขานอนกองอยู่ในกรงเหล็กสนิทขนาดเท่าลงศพเขาพยายามขยับแต่มือทั้งสองถูกมัดไว้ด้านหลังหัวมือล่างเจ็บและอากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดเหล็กขึ้นสนิมและกลิ่นอ้วกของเหยื่อก่อนหน้านี้แสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟฟูอะไรกับพริบแปรเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านนอกกรงมันมาแล้วชายร่างใหญ่สวมชุดคลุมสีขาวสะอาดตาหน้ากากพลาสติกไร้อารมณ์เดินช้าๆถือสว่านไฟฟ้าที่ยังมีคราบเลือดเก่าแห้งกรังติดอยู่นับไม่ถ้วนเสียงคลืดของสว่านไม่ได้ดังจากเครื่องยนต์แต่มันดังจากในอกของจิมฆาตกรไม่พูดแค่เดินวนเหมือนสัตว์ใหญ่ที่ดูเหยื่อก่อนเลือกว่าจะเริ่มตรงไหนดีจิมดิ้นสุดแรงน้ำตาไหลเสียงร้องขอชีวิตกลายเป็นแค่เสียงหายใจหอบๆเพราะปากถูกอุดไว้แน่นเขาพยายามสื่อสารด้วยสายตาเหมือนจะพูดว่าอย่าฆ่าฉันมีลูกมีเมียได้โปรดเธอแต่ฆาตกรไม่ตอบมีแค่เสียงพึมพำในลำคอเหมือนเด็กที่พูดภาษาของตัวเองมันเหมือนเด็กติดอยู่ในร่างผู้ใหญ่เด็กที่โตมากับการถูกขังที่แบบนี้เด็กที่ไม่รู้ว่าเมตตาคืออะไรนอกจากการหยุดความเจ็บปวดให้เร็วที่สุดและมันก็หยุดอยู่ตอนหน้าจิมเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเหมือนกำลังมองฟ้าก่อนพูดคำนึงแบบไม่ชัดว่าพระเจ้ารับไว้แล้วสวรรค์ก็ถูกกดลงมาพ
ภาพค่อยๆมืดลงก่อนจะปรากฏข้อพระคัมภีร์บนหน้าจอวิวรณ์21 วรรคที่ 4พระเจ้าจะทรงลบทุกน้ำตาและจะไม่มีความตายไม่มีความเศร้าไม่มีการร้องไห้ไม่มีความเจ็บปวดต่อไปจิมตายไม่ใช่แค่ร่างแต่ทั้งตัวตนคำสัญญาความเป็นพ่อหายไปพร้อมกับสวรรค์ที่หมุนช้าๆแต่ในหัวของฆาตกรมันเชื่อว่าตัวเองคือทูตสวรรค์ที่มาทำหน้าที่ปลดปล่อยความทุกข์ของโลกใบนี้เพราะบางคนเจ็บปวดจนกลายเป็นนักบุญในหัวของตัวเองและดิกลิกเลอร์คิลเลอร์ก็คือหนึ่งในนั้นตอนต่อไปจะเป็นภูมิหลังของคนคือสวรรค์ว่าทำไมเขาถึงฆ่าและทำไมเขาถึงคิดว่าตัวเองกำลังช่วยคนตายให้ไปอยู่กับพระเจ้าบทสุดท้ายบทที่6บาพระเจ้าและดิกเกอร์คิลเลอร์ถ้ามนุษย์ที่เจ็บปวดไม่มีใครฟังบางคนก็เริ่มคุยกับพระเจ้าในหัวและบางคนเริ่มฆ่าแทนคำอธิษฐานจิมตายแล้วสิ้นสุดในกลงใต้มือของชายคลั่งในชุดขาวกล้องตัดภาพจากใบหน้าที่ไร้ลมหายใจของเขาขึ้นเป็นข้อความจากพระคัมภีร์พระเจ้าจะลบทุกน้ำตาจะไม่มีความตายไม่มีความทุกข์ไม่มีการร้องไห้ต่อไปแต่สำหรับดิกเกอร์คิลเลอร์มันไม่ใช่คำปลอบใจมันคือจุดเริ่มต้นของภารกิจใครคือดิกเกอร์คิลเลอร์เขาคือเด็กชายคนหนึ่งที่เติบโตในซันเซ็ตโอฮาร่าซันชายทาเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ภายนอกดูงดงามแต่ข้างในเต็มไปด้วยความเน่าเฟะของบาปผู้ใหญ่เจ้าของสถานเลี้ยงเด็กชื่อว่ารัสเซลมอสมหาเศรษฐีหลังสงครามโลกที่ภายหลังถูกเปิดโปงว่าข่มเหงลุงละเมอและทรมานเด็กในสถานเลี้ยงและสุดท้ายรัสเซลก็ยิงตัวตายหนีความผิดแบบคนรวยผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่เด็กที่ถูกทำลายไปแล้วล่ะใครลบความเจ็บปวดของพวกเขาดิกเกอร์คิลเลอร์คือหนึ่งในเด็กเหล่านั้นเขาไม่โตร่างโตแต่หัวใจยังติดค้างอยู่ในอายุช่วง8 ขวบไม่พูดไม่รู้เรื่องสิคุยกับตัวเองด้วยเล่นกับของเล่นเด็กตกแต่งห้องขังด้วยเหยื่อรูปวาดสีเทียนของพระเจ้าดวงตาเด็กหัวเราะและเมื่อโตขึ้นเขานั้นคิดว่าโลกนี้มันเจ็บป่วยเกินไปคนที่ยังอยู่ในโลกไม่ควรต้องทนเหมือนเขาใช่เขาจึงเป็นมือของพระเจ้าที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาด้วยสวรรค์เหยื่อทุกคนคือการไถ่บาปจิมไม่ใช่คนแรกและไม่ใช่คนสุดท้ายหลังปี1978ที่เรื่องราวใน Night Watch จบลงข่าวเริ่มรายงานการหายตัวไปของนักท่องเที่ยวในป่าจากปี1978จนถึง1985 12 คนหายส่วนใหญ่คือนักแคมปิ้งเหมือนจิมเหมือนคนธรรมดาที่แค่เดินเข้าป่าผิดที่ผิดเวลาแล้วในปี1987เด็กสาวชื่อมิแกนบลูก็กลายเป็นเหยื่อในอีกคนในเกมนี้ชื่อว่า Harvard Musical ใช่แล้วครับฆาตกรที่ฆ่าจิมคือคนเดียวกันกับที่ไล่ล่ามิแกนสวรรค์ตัวเดียวกันห้องขังแบบเดียวกันแววตาแห่งความเมตตาแบบเดียวกันที่ไม่มีใครอยากได้รับความเจ็บทำให้เขาคิดว่ากำลังช่วยคนถ้าโลกนี้มันแย่เกินไปพระเจ้าคุณอยากให้เราหายไปเร็วๆและนั่นคือคำอธิษฐานที่ดิกเกอร์คิลเลอร์ทำให้เป็นจริงด้วยมือของเขาไม่มีศาสนาไหนสอนให้ฆ่าแต่เมื่อเด็กที่ไม่มีใครฟังต้องโตมาท่ามกลางเงามืดคำปลอบโยนจากพระเจ้าก็คือถูกแปลผิดสวรรค์เท่ากับดาบแห่งการเมตตาเหยื่อเท่ากับวิญญาณที่ต้องไปสู่ภพภูมิใหม่เลือดคือคำสารภาพแทนเสียงที่เขาไม่มีโอกาสพูดในวัยเด็กจุดจบหรือจุดเริ่มต้น Night Watch ไม่ใช่แค่เรื่องของจิมแต่มันคือจุดเริ่มต้นของนักฆ่าที่โลกจะจดจำแค่ชื่อเล่นดิกเกอร์คิลเลอร์เด็กกำพร้าที่กลายเป็นพระเจ้าในหัวของตัวเองและคุณจะไม่มีวันรู้ว่าเสียงหมูที่ได้ยินในป่าครั้งหน้ามันคือหมูจริงๆหรือฆาตกรที่รอให้คุณเข้าไปในเขตของเขาอีกครั้งจิมตายไปแล้วฆาตกรยังอยู่และจักรวาลของพัพเป็ตคอมโบพึงเริ่ม